เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงก่อนใกล้ปิดเทอมตอนปี 4เมื่อตองซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของฝนนั้นเกิดอาการปวดหัวไมเกรนอย่างรุนแรงจึงขอให้ฝนช่วยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลฝนเองก็ไม่มีรถจึงได้เรียกรถแท็กซี่และพาตองขึ้นรถแท็กซี่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนตองมีอาการค่อนข้างหนักมากปวดหัวจนถึงขั้นร้องไห้และมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยทั้งคลื่นไส้พร้อมกับเวียนหัวอยู่ตลอดเวลาขณะที่นั่งรถแท็กซี่ไปได้ไม่นานตองก็อ้วกออกมาจนเลอะรถแท็กซี่เต็มไปหมดคนขับรถแท็กซี่เองก็บ่นตลอดทางและบอกกับฝนว่าต้องจ่ายค่าล้างรถให้กับเขาด้วยเมื่อไปถึงที่โรงพยาบาลฝนก็หยิบกระเป๋าขึ้นมาเพื่อจะจ่ายเงินแต่ปรากฏว่าเงินในกระเป๋านั้นมีไม่พอจึงบอกให้ตองรออยู่บนรถก่อนฝนลงจากรถเพื่อไปกดเงินที่ตู้ ATM หลังจากกดเงินเสร็จและหันมาอีกครั้งก็เห็นรถแท็กซี่มาจอดรออยู่ด้านหลังแล้วจึงจ่ายเงินให้กับรถแท็กซี่คันนั้นไปคนขับแท็กซี่บอกกับฝนว่าตองเข้าไปข้างในแล้วฝนจึงรีบตามเข้าไปข้างในโรงพยาบาลจากนั้นฝนก็จัดการเรื่องประวัติคนไข้ต่างๆให้ตองเรียบร้อยแล้วก็แวะไปล้างเสื้อผ้าที่เลอะอ้วกของตองและมานั่งรอที่หน้าห้องฉุกเฉินเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงพยาบาลก็ออกมาและเรียกหาญาติคนไข้ฝนจึงบอกกับพยาบาลว่าตัวเองเป็นเพื่อนที่พามาพยาบาลก็บอกกับฝนว่าตองต้องนอนที่โรงพยาบาลเพื่อรอดูอาการเพิ่มเติมแต่ต้องได้รับอนุญาตจากญาติคนไข้เท่านั้นฝนจึงเข้าไปข้างในห้องฉุกเฉินเพื่อพูดคุยและถามอาการจากตองก่อนจะขอโทรศัพท์มือถือเพื่อติดต่อกับพ่อแม่ของตองทางคุณพ่อและคุณแม่ของตองที่อยู่ต่างจังหวัดก็ยินดีให้ตองพักที่โรงพยาบาลโดยขอให้ฝนช่วยดูแลและมานอนเฝ้าให้ฝนเองก็เต็มใจที่จะมาเพราะเราสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันฝนอยู่รออยู่ที่โรงพยาบาลจนเจ้าหน้าที่จัดการพาตองไปที่ห้องพักคนไข้เรียบร้อยซึ่งห้องพักที่ได้พักนั้นจะเป็นห้องรวมที่แบ่งออกเป็น2 ฝั่งละ4 เตียงด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนถึงแม้จะเป็นห้องพักรวมแต่ก็มีความสะดวกสบายและค่อนข้างเป็นส่วนตัวฝนบอกกับตองว่าจะขอกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วจะกลับมานอนเฝ้าตองก็ไม่ได้พูดตอบอะไรมากคงเพราะยังรู้สึกเพลียอยู่ฝนเดินทางกลับไปที่หอพักเพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและกลับมาที่โรงพยาบาลเมื่อกลับมาถึงห้องพักคนไข้ฝนก็เห็นตองนอนหลับอยู่แล้วจึงไม่ได้ปลุกอะไรแล้วเดินเข้าไปนั่งที่โซฟาข้างๆเตียงหยิบข้าวกล่องออกมากินซึ่งแวะซื้อก่อนจะขึ้นมาที่ห้องพักคนไข้พอนั่งกินข้าวไปได้สักพักก็มีเจ้าหน้าที่มาเสิร์ฟอาหารเย็นให้กับตองฝนจึงปลุกให้ตองตื่นขึ้นมากินข้าวหลังจากนั้นก็มีพยาบาลที่ดูแลไข้เข้ามาตรวจอาการของตองเล็กน้อยก่อนออกไปพยาบาลบอกทิ้งท้ายไว้ว่าถ้ามีอะไรให้กดปุ่มเรียกได้ตลอดเวลาหลังจากกินข้าวตองก็กินยาและนอนหลับไปฝนก็ยังนอนเล่นมือถืออยู่บนโซฟาในห้องพักคนไข้รวมดูเหมือนว่าฝั่งที่ตองนอนพักอยู่จะไม่มีคนไข้คนอื่นเพราะผ้าม่านของแต่ละเตียงนั้นยังเปิดอยู่ฝนนอนเล่นโทรศัพท์มือถือไปได้สักพักก็เริ่มง่วงเลยลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะแปรงฟันก่อนนอนซึ่งห้องน้ำจะอยู่ระหว่างกำแพงกั้นทั้ง2 ฝั่งทำให้ฝนมองเห็นได้ว่าอีกฝั่งนั้นก็มีคนไข้มานอนพักอยู่เหมือนกันฝนเข้าไปในห้องน้ำเพื่อจัดการธุระส่วนตัวจนเรียบร้อยก็กลับมาที่เตียงของตองตอนที่เปิดผ้าม่านเข้าไปนั้นฝนก็ต้องตกใจที่เห็นตองลุกขึ้นมานั่งแต่ก็ยังคงหลับตาอยู่ฝนเดินเข้าไปเรียกตองใกล้ๆแต่เรียกเท่าไหร่ก็เหมือนตองจะไม่ได้รู้สึกตัวฝนเรียกตองอยู่หลายครั้ง
ก่อนที่ตองจะล้มตัวนอนลงไปเหมือนเดิมฝนเลยคิดว่าตองนั้นน่าจะนอนละเมอจึงเดินกลับไปที่โซฟาและนอนลงทันทีที่หัวถึงหมอนฝนก็รู้สึกง่วงเกือบจะทันทีฝนรู้สึกได้ถึงแอร์ที่เริ่มเย็นมากขึ้นเรื่อยๆและความเย็นนั้นก็ทำให้ฝนง่วงจนพลอยหลับไปฝนสะลึมสะลือตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนรูดผ้าม่านไปมาอยู่หลายครั้งฝนพยายามลืมตาให้กว้างอีกครั้งเพื่อมองให้ชัดเจนว่าเป็นเสียงผ้าม่านที่เตียงของตองหรือเปล่าแต่ก็ไม่เห็นว่าผ้าม่านจะขยับฝนจึงหลับตาเพื่อที่จะนอนต่อแต่พอกำลังจะเคลิ้มหลับฝนก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับเสียงพูดคุยและเสียงเข็นเตียงคนไข้มาไว้ที่เตียงข้างๆฝนคิดว่าคงมีคนไข้เข้ามาพักเพิ่มก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากประกอบกับความง่วงจึงทำให้ฝนหลับไปแต่ฝนก็รู้สึกตัวอีกครั้งเพราะได้ยินเสียงคนคุยกันค่อนข้างดังซึ่งฝนเองก็แน่ใจว่าคงจะเป็นเสียงจากเตียงข้างๆแน่นอนฝนตัดสินใจพูดขึ้นมาว่าขอโทษนะคะรบกวนเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมพอฝนพูดจบเสียงคนคุยกันจากเตียงข้างๆก็เบาลงและเงียบหายไปฝนรู้สึกพอใจที่เตียงข้างๆให้ความร่วมมืออย่างง่ายดายแล้วหลับตาลงเพื่อที่จะนอนต่อกูจะเสียงดังแล้วมึงจะทำไมจู่ๆก็มีเสียงพูดขึ้นมาเป็นเสียงพูดที่ดังมากเหมือนกับมาพูดอยู่ใกล้ๆหูฝนทำให้ฝนสะดุ้งและลุกขึ้นมานั่งบนโซฟาด้วยความตกใจฝนหันไปมองตองที่เตียงคนไข้ก็เห็นตองยังคงนอนหลับอยู่เหมือนเดิมฝนตั้งสติอยู่ชั่วครู่ก็ล้มตัวลงนอนอีกครั้งโดยก่อนนอนฝนก็ได้พนมมือขึ้นและหลับตาอธิษฐานในใจถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือว่าวันนี้หนูมานอนเฝ้าเพื่อนอย่าได้มีอะไรมารบกวนกันเลยหนูเหนื่อยมาทั้งวันแล้วกูไม่ให้มึงนอนสิ้นเสียงอธิษฐานในใจก็มีเสียงพูดขึ้นอีกฝนลืมตาลุกขึ้นนั่งอีกครั้งด้วยความตกใจคราวนี้ฝนแน่ใจแล้วว่าคงจะไม่ใช่เสียงคนแน่ๆที่พูดกับฝนแบบนั้นฝนก็เลยลุกขึ้นจากโซฟาและเดินไปที่เตียงที่ตองกำลังนอนหลับอยู่ฝนเรียกตองเบาๆพยายามปลุกให้ตองตื่นและเรียกอยู่หลายครั้งแต่ตองก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นขึ้นมาเลยฝนเลยตัดสินใจว่าจะลงไปข้างล่างแต่พอหันไปหยิบโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าตังค์ที่วางอยู่บนชั้นเล็กๆข้างเตียงก่อนจะเดินไปที่ผ้าม่านขณะที่ฝนกำลังจะเปิดม่านและเดินออกไปนั้นมึงจะไปไหนฝนหยุดเดินด้วยความตกใจลังเลอยู่ว่าจะหันไปมองดีไหมแต่สุดท้ายฝนก็หันหลังกลับไปมองซึ่งภาพที่ฝนเห็นนั้นคือตองลุกขึ้นมานั่งแต่ยังหลับตาอยู่ฝนรู้สึกกลัวจนแทบจะก้าวขาไม่ออกก็เลยลองเรียกชื่อตองอีกครั้งตองกูไม่ให้มึงไปไหนตองพูดขึ้นพร้อมกับลืมตาจ้องเขม็งมาที่ฝนตกใจจนกรี๊ดออกมาด้วยความกลัวน้องคะตอนที่ฝนลืมตาตื่นขึ้นมาก็ปรากฏว่าเป็นพยาบาลมาอยู่ใกล้ๆกับโซฟาที่ตัวเองนอนอยู่พยาบาลถามว่าเป็นอะไรแต่ฝนไม่ได้ตอบพร้อมกับหันไปมองตองที่ยังคงนอนหลับอยู่และหันกลับมาถามพยาบาลว่าตอนนี้กี่โมงแล้วพยาบาลบอกกับฝนว่าตอนนี้เป็นเวลาตี 4 กว่าๆแล้วและได้ยินเสียงกรี๊ดจึงรีบเข้ามาดูก็เห็นฝนนอนกรี๊ดอยู่เลยพยายามเรียกให้ตื่นฝนมองไปที่ตองอีกรอบก่อนจะถามพยาบาลออกไปว่าทำไมตองถึงหลับสนิทมากขนาดนั้นขนาดที่ว่าเธอกรี๊ดแล้วก็ไม่ได้ยินพยาบาลหันไปมองตองและหันกลับมาบอกกับฝนว่าเราให้ยานอนหลับกับตองไปเพื่อจะได้พักผ่อนให้เต็มที่พร้อมกับบอกฝนว่าถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ให้นอนพักผ่อน
ราะเดี๋ยว6 โมงเช้าก็จะมีพยาบาลเข้ามาอีกรอบหนึ่งฝนหันไปมองที่ตองอีกครั้งความรู้สึกกลัวยังไม่หายไปไหนฝนได้แต่คิดในใจว่าเมื่อกี้ตัวเองคงฝันร้ายจากนั้นพยาบาลก็ลุกขึ้นและหันหลังเดินกลับออกไปจังหวะเดียวกับที่ฝนหันกลับไปมองพอดีฝนเห็นว่าพยาบาลคนนั้นเดินผ่านผ้าม่านออกไปฝนรู้ตัวทันทีว่าเจอดีเข้าแล้วและก็ได้แต่นั่งห่มผ้าห่มตัวสั่นจนถึงเวลาที่พยาบาลเข้ามาตรวจอาการตองอีกครั้งในตอนนั้นฝนทั้งเหงื่อออกและหน้าซีดทำให้พยาบาลต้องเข้ามาถามอาการกับฝนด้วยว่าไม่สบายหรือเปล่าฝนได้แต่ส่ายหน้าแทนคำตอบนึกถึงสิ่งที่ตัวเองเจอแล้วก็ขนลุกขึ้นมาอีกครั้งฝนตัดสินใจว่าจะลงไปข้างล่างและโทรหาแม่จึงลุกขึ้นและเปิดม่านออกเมื่อผ้าม่านถูกเปิดออกก็ปรากฏว่าที่เตียงข้างๆกับตองนั้นผ้าม่านเปิดอยู่ไม่มีเตียงไหนปิดม่านอยู่เลยตอนนี้เธอไม่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วฝนร้องไห้ออกมาและรู้สึกหมดแรงทรุดตัวลงนั่งกับพื้นทันทีพยาบาลที่กำลังตรวจวัดไข้ตองอยู่เลยรีบเข้ามาพยุงตัวฝนไว้และเรียกพยาบาลคนอื่นๆให้เข้ามาช่วยกันดูแลปฐมพยาบาลจนฝนดีขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ฝนไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลไปอีกนานหลายเดือนเจ็บป่วยแค่ไหนฝนก็จะเลือกเข้าคลินิกเพียงอย่างเดียวแม้แต่ในช่วงที่แม่ของฝนป่วยฝนก็ไม่กล้าไปนอนเฝ้าเพราะกลัวจะเจอดีอีกจนเมื่อไม่นานมานี้หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นได้ประมาณเกือบ4 เดือนฝนต้องเตรียมตัวซ้อมรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยและคุณยายที่มาร่วมแสดงความยินดีก็เกิดไม่สบายอย่างหนักจนต้องพากันส่งตัวไปที่โรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดนั้นก็คือโรงพยาบาลที่ฝนเคยพาตองมานั่นเองถึงแม้จะเป็นเวลากลางวันแต่ฝนก็ยังรู้สึกหวั่นใจอยู่ไม่น้อยจึงเล่าเรื่องที่เคยเกิดขึ้นให้แม่ได้ฟังในตอนนั้นคุณแม่รู้แค่ว่าฝนเป็นลมไปเท่านั้นแต่ไม่รู้ว่าเป็นลมเพราะอะไรซึ่งตอนนั้นฝนคุณแม่และญาติๆได้นั่งรออยู่หน้าห้องฉุกเฉินจังหวะที่ฝนเล่าไปได้สักพักก็มีพยาบาลคนหนึ่งบังเอิญได้ยินเข้าและเดินตรงมาหาฝนพร้อมกับถามฝนว่าเหตุการณ์ที่ได้เจอนั้นใช่ที่ชั้น5หรือเปล่าฝนเองก็จำไม่ได้แล้วได้แต่บอกลักษณะของห้องไปพยาบาลคนนั้นก็รับฟังและมีพยาบาลอีกคนเดินมาสมทบพร้อมกับบอกว่าจำฝนได้เพราะตอนนั้นเป็นเวรของตัวเองพอดีในตอนที่ฝนเป็นลมล้มไปคุณแม่จึงถามพยาบาลทั้ง2 คนว่าที่ชั้นนั้นมีอะไรหรือเปล่าพยาบาลทั้ง2 คนก็มองหน้ากันก่อนจะหันกลับมาหาแม่แต่ไม่ทันจะได้เล่าความก็มีพยาบาลจากห้องฉุกเฉินเดินมาเรียกตัวไปเสียก่อนไม่นานนักพยาบาลคนเดิมก็เดินออกมาและบอกว่าที่ชั้น5เจ้าที่ค่อนข้างแรงคนที่มาเฝ้าไข้มักจะได้เจอกันบ่อยๆพยาบาลเวรดึกก็ไม่ค่อยกล้าเดินผ่านแต่บางคนก็จะผ่านแค่แป๊บๆแล้วก็รีบออกมาเพราะจะได้เจอแบบที่ฝนเจอคือมากวนหรือทำเสียงดังจนไม่ได้นอนแต่น่าแปลกที่คนป่วยกลับไม่เจออะไรจะเป็นเฉพาะกับคนที่มาเฝ้าไข้เท่านั้นเมื่อเดือนก่อนก็เพิ่งจะนิมนต์พระมาทำบุญไปแต่ก็ยังมีหลายคนที่มานอนเฝ้าไข้ได้เจอกันอยู่บางคนก็ไม่ได้เจอส่วนฝนและคุณแม่ได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าที่ตัวเองได้เจอนั้นอาจจะไม่ใช่สัมภเวสีแต่คงจะเป็นเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่นคุณแม่เลยหันมาถามต่อว่าคืนนั้นที่ฝนมานอนเฝ้าตองได้สวดมนต์ไหว้พระก่อนหรือเปล่าฝนนึกย้อนกลับไปตอนนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองนั้นเผลอหลับไปและรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่เริ่มได้ยินเสียงรูดผ้าม่านฝนจึงคิดแล้วว่าที่ตัวเองได้เจอ
คงเป็นเพราะไม่ยอมไหว้หรือบอกกล่าวเจ้าที่เสียก่อนคุณแม่บอกว่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะไปนอนที่ไหนก็ตามแปลกที่หรือต่างถิ่นยังไงก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเพราะเรามาอาศัยเขานอนแม้แต่บ้านตัวเองก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีฝนเองก็ไม่คิดว่าแค่เธอเผลอหลับไปและไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนจะได้เจออะไรหนักขนาดนั้นแต่คงเป็นเพราะตัวเองไม่ได้มีพระติดตัวมาและไม่ได้ยึดถือปฏิบัติมากขนาดนั้นก็เลยชะล่าใจทำให้หลังจากที่รู้เรื่องราวทั้งหมดตลอด1 ปีที่ผ่านมาฝนก็กลายเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนตลอดไม่ว่าจะไปนอนที่ไหนและเหนื่อยยังไงก็ตามฝนทำจนยึดติดถือเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติให้ชินคงไม่ใช่ทำเพราะกลัวจะเจอดีเพียงอย่างเดียวแต่ฝนก็ทำเพื่อให้จิตใจของตัวเองสงบลงด้วยซึ่งมันก็ทำให้ฝนนอนหลับสนิทมากขึ้นตั้งแต่นั้นมา